ไม่ว่าคุณผู้ฟังอยากจะประสบความสำเร็จอะไรนะครับมันจะมีหลักการพื้นฐานสำคัญอยู่ไม่กี่อย่างซึ่งทุกคนต้องรู้หากอยากประสบความสำเร็จวินัยคือความสามารถในการเผชิญหน้ากับชีวิตเพราะชีวิตจะไม่ปล่อยให้คนคนหนึ่งมีความสุขหรือโชคดีตลอดเวลาคุณผู้ฟังคิดว่าการมีเป้าหมายในชีวิตเป็นเรื่องสำคัญไหมครับแต่ถ้าหากคุณอยากประสบความสำเร็จจริงๆคุณจะต้องมุ่งมั่นในเป้าหมายที่คุณรู้จักและอยากทำเท่านั้นอย่าหลงไหลไปกับเป้าหมายที่คุณเห็นคนอื่นทำแล้วมันสำเร็จนั่นเองว่าด้วย7กลยุทธ์ความสำเร็จครับผมมีโอกาสได้เจอหนังสือของคุณจิมรอนนะครับหลายท่านน่าจะเคยได้ยินชื่อเสียงเรียงนามของชายผู้นี้และผมเชื่อว่าคุณผู้ฟังจะได้แรงบันดาลใจบางอย่างกลับไปแน่นอนจากคัมภีร์ความสำเร็จเล่มนี้ครับหากจะต้องแบ่งกลยุทธ์ความสำเร็จออกมาครับคุณจิมรอนได้แบ่งออกมาเป็น7ข้อแต่ก่อนที่เราจะไปถึงจุดนั้นผมจะมีหลักการพื้นฐานไม่ว่าคุณผู้ฟังอยากจะประสบความสำเร็จอะไรนะครับมันจะมีหลักการพื้นฐานสำคัญอยู่ไม่กี่อย่างซึ่งทุกคนต้องรู้หากอยากประสบความสำเร็จหลักการพื้นฐานตัวแรกครับความสุขผมอยากให้คุณผู้ฟังลองตอบกับตัวเองหน่อยครับว่าความสุขในนิยามของตัวท่านเองมันคืออะไรไม่ว่านิยามของคุณจะเป็นอะไรนะครับมันจะไม่พ้นสิ่งนี้การรู้สึกเติมเต็มและการเติบโตระหว่างการมีชีวิตสิ่งนี้นำมาซึ่งความสุขกับอย่างที่สองคือความสำเร็จกระบวนการบางอย่างที่คนคนหนึ่งมุ่งมั่นในการพัฒนาและบรรลุเป้าหมายสำคัญในชีวิตซึ่งความสำเร็จนิยามก็จะแตกต่างกันไปแต่มันคือการบรรลุเป้าหมายบางอย่างสิ่งนี้หมายความว่าอะไรครับหากมนุษย์หรือคนคนหนึ่งไม่มีเป้าหมายบางอย่างให้เขาบรรลุหรือไม่มีแนวทางความสำเร็จเป็นของตัวเองเขาจะไม่มีทางเติมเต็มตัวเองเขาจะไม่มีทางมีความสุขดังนั้นครับการมีเป้าหมายจึงเป็นเรื่องที่สำคัญถูกต้องไหมครับเดี๋ยวไม่ต้องห่วงครับทุกท่านจะได้ตั้งเป้าหมายในหนังสือเล่มนี้ด้วยคำต่อไปคือความมั่งคั่งความมั่งคั่งคือสถานะทางการเงินบวกกับไลฟ์สไตล์บางครั้งเราอาจจะคิดว่าความมั่งคั่งมันเกี่ยวกับเรื่องของเงินแต่จริงๆไม่ใช่ซะทีเดียวครับเรื่องของเงินคือครึ่งหนึ่งของความมั่งคั่งหากคุณมีอิสรภาพทางการเงินคุณมีแนวโน้มว่าคุณจะมีความมั่งคั่งแต่ถ้าคุณมีอิสรภาพทางการเงินแต่ไลฟ์สไตล์ไม่สามารถทำให้คุณมีเวลาคุณรู้สึกว่าคุณยุ่งเหยิงในทุกๆวันความมั่งคั่งนั้นอาจจะไม่ได้นำมาซึ่งความสุขและความสำเร็จในภายหลังดังนั้นครับความมั่งคั่งคืออิสรภาพทางการเงินและวิถีชีวิตที่ดีสำหรับคุณซึ่งคุณผู้ฟังครับการที่เราจะได้ทั้งความสุขความสำเร็จและความมั่งคั่งมามันจะเชื่อมอยู่กับหลักการพื้นฐานตัวต่อไปสิ่งนั้นคือวินัยครับวินัยชีวิตนั่นเองวินัยคือความสามารถในการเผชิญหน้ากับชีวิตเพราะชีวิตจะไม่ปล่อยให้คนคนหนึ่งมีความสุขหรือโชคดีตลอดเวลาชีวิตจะเปรียบเสมือนวงล้อครับบางครั้งวงล้อก็ไปตกอยู่ในจุดของโชคดีแต่บางครั้งโชคร้ายก็เป็นจุดที่วงล้อของคุณไปตกอยู่ตรงนั้นนั่นหมายความว่าหากมนุษย์หรือคนคนหนึ่งไร้ซึ่งวินัยเขาจะขาดความสามารถในการเผชิญหน้าในช่วงเวลาที่ยากลำบากและในภายหลังเขาจะไม่สามารถเรียนรู้และเติบโตได้เลยจากประสบการณ์ของชีวิตนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นเพียงเพราะการขาดวินัยครับผมไม่แน่ใจว่าคลิปนี้ลงก่อนหรือหลังคอร์ส Self Discipline Mastery นะครับแต่ถ้าคุณผู้ฟังอยากจะสร้างวินัยแบบเข้มข้นมีเฟรมเวิร์กมีกระบวนการมีหลักการตั้งเป้าหมาย have to ครับผมอยากให้คุณผู้ฟังลองให้ของขวัญตัวเองด้วยคอร์สเรียนนี้ Self Discipline Mastery เดี๋ยวพวกเราจะวางลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนะครับคุณผู้ฟังเข้าใจหลักการพื้นฐานแล้วครับความสุขความสำเร็จความมั่งคั่งและวินัยเพียงแค่คุณเข้าใจ4ตัวนี้ผมเชื่อว่าคุณจะกลายเป็นคนที่มีทัศนคติความสำเร็จเกินค่าเฉลี่ยมนุษย์ทั่วโลกนะครับเอาล่ะครับจบเรื่องหลักการพื้นฐานทีนี้ส่วนต่อไปเรารู้หลักการพื้นฐานแล้วต่อไปจะเป็นกลยุทธ์ทั้ง7ข้อที่คุณจิมโรนได้ถ่ายทอดลงไปในหนังสือเล่มนี้ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กันต่อครับผมมีสิ่งสำคัญอยากจะมอบให้กับคุณและผมเชื่อว่ามันมีผลต่อการพัฒนาตัวเองครับหนึ่งในแบรนด์อาหารเสริมที่อยู่คู่พวกเรามาตลอดก็คือ Quality ครับ
ตอนนี้มีอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ใหม่ที่น่าสนใจมากโอเมก้า3 นอร์เวย์อัลตร้าพลัสเอ็กซ์ตร้าแซนเฟนครับซึ่งโปรดักต์นี้เป็นตัวที่อัปเกรดจากโอเมก้า3 นอร์เวย์เดลี่จากตัวเดิมมีปริมาณโอเมก้า3ที่มากขึ้นและประสานเข้ากับแอสตาแซนเฟนครับสารสกัดจากสาหร่ายแดงที่มีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระและสูงกว่าวิตามินอ e ีถึง100 เท่าครับซึ่งจากการค้นคว้าวิจัยครับได้พบว่าแอสตาแซนเฟนเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่สามารถผ่านเข้าสู่ blood brain barrier ได้หรือเป็นตัวกั้นระหว่างเลือดและสมองได้อย่างมีประสิทธิภาพซึ่งความสามารถนี้ครับทำให้สามารถเข้าถึงและปกป้องเซลล์สมองอีกทั้งยังต้านความเสียหายจากการออกซิเดชันของเซลล์สมองด้วยครับและนี่คือก้าวหมายแห่งการดูแลสมองจาก Clarity ครับเพื่อการดูแลสุขภาพอย่างสมดุลสำหรับคนที่พัฒนาตัวเองอยากทุกท่านสามารถศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ www.clarity.asia/thelibrarychannel ครับหรือคลิกลิงก์ใต้ description ได้เลยเพราะนี่คือส่วนสำคัญในการพัฒนาตัวเองของทุกท่านและเรามาเรียนรู้กันต่อครับข้อที่ 1 ครับ Unleash the power of goal จงปลดปล่อยอำนาจของเป้าหมายคุณผู้ฟังคิดว่าการมีเป้าหมายในชีวิตเป็นเรื่องสำคัญไหมครับผมเชื่อว่าเกินครึ่งหนึ่งตอบว่าสำคัญแต่ความจริงเป็นแบบนี้ผมจะถามคำถามนี้และผมอยากให้คุณผู้ฟังดูว่าตอบได้หรือไม่ได้นะครับคุณมีบัญชีเป้าหมายชีวิตหรือไม่ครับบัญชีเป้าหมายชีวิตคืออะไรคุณผู้ฟังลองตอบพูดกับผมเลยก็ได้นะครับหลังจากที่คุณตายคุณอยากสร้างอะไรให้โลกใบนี้ครับต่อไปนะครับ10 ปีต่อจากนี้คุณต้องการผลลัพธ์อะไรให้มันเกิดขึ้นครับสำหรับชีวิตของคุณในอีก5 ปีข้างหน้าคุณผู้ฟังอยากจะประสบความสำเร็จในเรื่องอะไรครับในอีก3 ปีข้างหน้าเป้าหมายของคุณจะเป็นอย่างไรครับในปีนี้คุณต้องสร้างอะไรครับในเดือนนี้คุณผู้ฟังต้องทำอะไรให้สำเร็จครับและในวันนี้คุณต้องใช้เวลาอย่างไรครับเพื่อที่จะทำให้เป้าหมายระยะยาวทั้งหมดที่ผมถามมาเกิดขึ้นจริงผมเชื่อครับถ้าคุณตอบคำถามทั้งหมดได้โดยที่ไม่ลังเลและตอบได้อย่างชัดเจนผมว่าคุณเป็นคนที่ประสบความสำเร็จระดับหนึ่งเลยครับทุกท่านเห็นพลังของเป้าหมายไหมครับหลังจากที่คุณตาย10 ปี5 ปี3 ปี1 ปี1 เดือนมาจนถึง1 วันถ้าคุณตอบได้ทุกข้อแสดงว่าคุณมีแนวโน้มที่จะประสบความสำเร็จในชีวิตสูงมากดังนั้นเดี๋ยวผมจะให้คุณผู้ฟังลองย้อนกลับไปฟังคำถามเมื่อกี้แล้วก็ร่างลงรายละเอียดให้มากขึ้นก็ได้นะครับทีนี้ผมอยากให้คุณผู้ฟังเลือกเป้าหมายสำคัญในชีวิตคุณมาแค่ไม่เกิน3 ข้อเพื่อที่คุณจะได้ทำแบบฝึกหัดแบบกระชับนะครับขอแค่3 ข้อพอครับจะคิดตามหรือจะเขียนลงไปก็ได้และผมเชื่อว่าถ้าคุณเขียนคุณจะเห็นภาพชัดขึ้นถ้ายังเขียนไม่เสร็จสต็อปก่อนได้นะครับเดี๋ยวคลิปยาวทีนี้สมมุติคุณผู้ฟังเขียนเป้าหมายทั้ง3 ข้อสำเร็จแล้วผมอยากให้คุณลองดูหน่อยครับว่าเป้าหมายทั้ง3 ข้อนั้นตรงกับความต้องการพื้นฐานอะไรของมนุษย์ในแรงกระตุ้นพื้นฐานของมนุษย์ครับสำหรับคุณจิมโรนจะบอกว่ามันมีอยู่4 อย่างไม่ว่าคุณจะมีเป้าหมายอะไรล้วนมีรากมาจากความต้องการทั้ง4 อย่างนี้อย่างที่1การได้เป็นที่ยอมรับ significant นั่นเองอย่างที่2การเติบโตการเป็นเลิศและการได้รับชัยชนะคือ growth อย่างที่3คือครอบครัว love and family ครับและแรงขับเคลื่อนที่4การกุศลการช่วยเหลือผู้อื่นการให้หรือ contribution นั่นเองคุณผู้ฟังลองดูหน่อยครับว่าคุณกำลังถูกขับเคลื่อนด้วยแรงขับดันพื้นฐานตัวไหนอยู่อันนี้มีแค่4 ตัวครับ
แต่ถ้าเป็นอีกโมเดลหนึ่งโมเดล NLP จะมีอยู่6แต่ลองเอาแค่4ก่อนครับเพื่อที่ว่าคุณผู้ฟังจะได้เข้าใจง่ายๆและทีนี้สมมติคุณผู้ฟังเขียนเป้าหมายเสร็จทั้งหมดแล้วนะครับผมอยากให้คุณลงรายละเอียดกับเป้าหมายแต่ละข้อเลยครับยกตัวอย่างคุณผู้ฟังตั้งเป้าหมายเป็นเรื่องเงินคุณอยากรวยอย่างแรกที่ผมจะถามก่อนเลยก็คือคำว่ารวยของคุณมันคือการที่คุณมีเงินเท่าไหร่กันคุณอยากมีเงินเดือนละเท่าไหร่คุณถึงจะบอกว่าตัวเองร่ำรวยแล้วหรือจริงๆคุณไม่ได้อยากรวยคุณแค่อยากเอาความรวยไปซื้อบางอย่างที่มันสำคัญสำหรับคุณนั่นหมายความว่าสิ่งผลลัพธ์ของความร่ำรวยนั้นคือสิ่งที่คุณต้องการไม่ใช่ความร่ำรวยซะทีเดียวเห็นไหมครับพอลงรายละเอียดเราจะเริ่มรู้จักตัวเองมากขึ้นดังนั้นผมอยากให้ทุกท่านลงรายละเอียดกับเป้าหมายของตัวเองนะครับหากต้องการรวยจริงๆระบุเป็นตัวเลขหรือถ้าคุณผู้ฟังมีเป้าหมายเกี่ยวกับเรื่องของงานคุณต้องตอบได้ว่างานนั้นคุณอยู่ในตำแหน่งอะไรสถานที่ทำงานคือที่ไหน Job description หรือหน้างานที่คุณทำเป็นอย่างไรเงินเดือนที่คุณได้รับจากงานนั้นคือเท่าไหร่และห้องทำงานของคุณมีลักษณะอย่างไรเป็นต้นนะครับหรือถ้าคุณผู้ฟังอยากจะสร้างธุรกิจคุณอยากจะสเกลธุรกิจในระดับไหนประเทศโลกหรือในระดับเมืองของคุณธุรกิจของคุณต้องการถูกยอมรับอย่างไรในสายตาผู้อื่นอยากให้ธุรกิจของคุณเป็นอะไรนั่นเองและคุณอยากมีผู้ร่วมงานในธุรกิจกี่คนในวันที่ธุรกิจเติบโตยิ่งคุณตอบได้มากเท่าไหร่กฎแรงดึงดูดจะทำงานครับนี่คือเฟสที่1เลยครับ unleash your goal ปลดปล่อยเป้าหมายต่อไปเรามาดูกลยุทธ์ที่2ที่จะทำให้คุณผู้ฟังประสบความสำเร็จนะครับ unleash your knowledge ว่าด้วยการแสวงหาความรู้คุณจิมโรนได้เขียนเอาไว้ในหนังสือครับจงอ่านจงฟังและถ้าเป็นไปได้ขอให้คุณนัดกินข้าวกับบุคคลที่ประสบความสำเร็จซึ่งคุณควรเลี้ยงข้าวและคุยกับพวกเขาให้มากที่สุดหากคุณมีโอกาสนะครับลองนัดกินข้าวกับคนประสบความสำเร็จดูใครก็ได้ที่คุณเห็นว่าเขาเป็นโรลโมเดลของคุณนัดเขาไปกินข้าวเลี้ยงข้าวเขาด้วยครับแล้วระหว่างที่กินข้าวครับพยายามถ่วงเวลาพูดคุยฟังเขาให้มากที่สุดนั่นเป็นหนึ่งในกระบวนการเรียนรู้ที่ถ้าคุณลองทำคุณจะได้เจอความเป็นไปได้ใหม่นะครับซึ่งอันนี้เป็นอีกวิธีหนึ่งที่น่าสนใจมากเดี๋ยวผมจะลองนำไปทำด้วยนะครับมีอยู่3วิธีที่คุณจะเป็นคนที่เรียนรู้และเป็นแนวทางในการเรียนรู้ที่สำคัญ3วิธีนั้นคือ 1. เรียนรู้ผ่านงานเขียนเทปและวิดีโอเหมือนที่ทุกท่านกำลังทำอยู่ตอนนี้ครับนี่คือ1ในกระบวนการเรียนรู้กระบวนการที่2ผ่านการฟังความโง่เขลาและความฉลาดของผู้อื่นและแนวทางที่3การตั้งข้อสังเกตหรือการวิเคราะห์ถึงสาเหตุของผู้ชนะและผู้แพ้นี่คือ3กระบวนการเรียนรู้ครับง่ายๆแค่นี้เลยเห็นไหมครับดังนั้นสุดท้ายแล้วคุณจะไม่มีทางสำเร็จได้เกินกว่าขอบเขตและคุณภาพความรู้ของตัวเองสมมุติมีคนคนหนึ่งได้รับความสำเร็จอาจจะแบบบังเอิญนะครับถูกหวยโชคหล่นทับแต่ถ้าคนคนนั้นขาดความรู้ในการประคองความสำเร็จนั้นอีกไม่นานเขาจะกลับไปที่จุดเดิมคุณผู้ฟังว่าจริงไม่จริงครับนี่แหละครับคือพลังอำนาจของความรู้ต่อไปครับกลยุทธ์ที่3 unleash your learning curve and adaptation ผมชอบบทเรียนนี้และผมอยากให้คุณผู้ฟังลองวิเคราะห์สิ่งที่คุณจิมโรนเขียนลงไปนะครับมีอยู่ครั้งหนึ่งครับมิสเตอร์ซอฟซึ่งเป็นหัวหน้าของคุณจิมในช่วงแรกเริ่มของชีวิตได้กล่าวกับคุณจิมโรนเอาไว้ว่าคุณจิมถ้าคุณต้องการที่จะมั่งคั่งและมีความสุขจงจำบทเรียนนี้เอาไว้ให้ดีจงเรียนรู้ที่จะใช้ความพยายามกับตัวคุณเองให้หนักกว่าที่คุณใช้กับงานของคุณเดี๋ยวผมจะย้ำให้นะครับจงเรียนรู้ที่จะใช้ความพยายามกับตัวคุณเอง
ให้หนักกว่าที่คุณใช้กับงานของคุณสิ่งนี้หมายความว่าอะไรครับมิสเตอร์ซอฟได้กล่าวเอาไว้ว่าหากคุณต้องการประสบความสำเร็จการทำงานหนักคือเรื่องที่ดีแต่คุณจะต้องทำงานพยายามกับตัวคุณเองให้หนักกว่าที่คุณใช้กับงานของตัวคุณเพราะถ้าเราทำงานหนักครับเปรียบเสมือนเราใช้มือยิ่งเราเพิ่มแรงเข้าไปเราก็อาจจะได้ผลงานมากขึ้นแต่ถ้าเราพยายามทำงานเพิ่มคุณภาพความคิดของตัวเราเองมันจะเติบโตแบบ exponential growth ครับทวีคูณนั่นเองเพราะมันคือการเติบโตทางด้านความคิดในเชิงธุรกิจครับได้กล่าวเอาไว้ว่าถ้าคุณจ้างมือเพิ่มมาคุณก็ได้แรงคุณก็ได้ผลงานแต่ถ้าคุณจ้างหัวเพิ่มมาถึงแม้จะเป็นแค่หนึ่งหัวแต่ถ้าหัวนั้นเป็นหัวที่มีคุณภาพหัวนั้นจะทำให้มือสองมือกลายเป็น10 มือได้ความคิดครับผมมีคำถามหนึ่งจากหนังสือเล่มนี้แล้วอยากให้เราลองดูว่าเราเคยถามประโยคนี้กับตัวเองหรือเปล่านะครับเพราะอะไรบางคนจึงได้ค่าจ้างเพียงหลักหมื่นแต่บางคนกลับได้ค่าจ้างถึงหลักแสนแม้จะมีพื้นเพเหมือนกันทำงานที่เดียวกันจำหน่ายสินค้าเดียวกันคุณผู้ฟังคิดว่าอะไรคือความแตกต่างของผลลัพธ์นี้ครับถ้าคุณคิดว่าคุณต้องมีเวลาเพื่อที่คุณจะได้มีเงินเพิ่มคุณไม่มีทางรวยหากเราคิดว่าเราต้องทำงานหนักเพิ่มเราอาจจะรวยขึ้นแต่เราจะเจอจุดตันหรือลิมิตที่ทำหนักไปกว่านี้ไม่ไหวแล้วถ้าเราคิดว่าเราต้องมีประสบการณ์กับระยะเวลาการทำงานเพิ่มขึ้นเราอาจจะรวยขึ้นก้าวหน้าขึ้นแต่เราอาจถูกคนที่ประสบการณ์น้อยกว่าแซงหน้าไปได้โดยไม่รู้ตัวหากเราคิดว่าเราต้องเล่นการเมืองให้เก่งเล่นการเมืองในที่ทำงานนะครับผลลัพธ์ก็คือเราอาจจะรวยแต่เราจะไม่มีทางรวยอย่างสบายใจความรวยด้วยวิธีนี้จะนำมาซึ่งความทุกข์และศัตรูคำถามก็คือแล้ววิธีการที่ดีที่สุดคืออะไรผมมีนิทานเรื่องหนึ่งมาเล่าให้คุณผู้ฟังครับเพราะก่อนหน้านี้ผมมีโอกาสได้ไปบรรยายแล้วก็มีนักศึกษาคนหนึ่งแล้วกันครับถามว่าหากอยากจะร่ำรวยและประสบความสำเร็จในอาชีพการงานต้องรู้อะไรต้องทำอะไรสิ่งเหล่านี้มันมีหลายปัจจัยถูกต้องไหมครับและผมเองก็เชื่อว่าคำตอบผมก็ไม่ได้ดีที่สุดผมก็เลยเล่านิทานเรื่องหนึ่งให้เขาฟังและนิทานเรื่องนั้นคือสิ่งที่ท่านจะได้ฟังต่อจากนี้ครับกาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วครับมีชายคนหนึ่งต้องการที่จะซื้อบ้านหลังหนึ่งซึ่งเป็นบ้านที่เป็นตัวแทนของความอบอุ่นสำหรับครอบครัวของเขาเป็นสถานที่ที่เขาจะปักหลักในชีวิตนี้เขาก็เลยเดินไปที่จุดที่เขาขายบ้านกันเขาก็เจอเซลล์ขายบ้านทั้ง3คนครับชายคนนี้เดินไปหาเซลล์คนแรกครับเขาก็ถามเลยว่าทำไมคุณถึงเลือกที่จะขายบ้านเหรอครับเซลล์คนนั้นก็ตอบกลับมาว่าอ๋อที่นี่สวัสดิการดีเงินเดือนดีมีอาหารกลางวันฟรีมี work from home ด้วยผมก็เลยชอบทำงานที่นี่ครับคุณมาซื้อบ้านใช่ไหมครับและเซลล์คนนั้นก็โฆษณาต่อจากนั้นครับชายคนนี้เมื่อฟังจบก็กล่าวขอบคุณจึงเดินต่อไปหาเซลล์คนที่2แล้วก็ถามคำถามเดิมเลยทำไมคุณถึงเลือกขายบ้านเหรอครับเซลล์คนที่2ก็ตอบว่าอ๋อผมชอบขายบ้านเพราะว่าผมรักในองค์กรนี้ครับองค์กรนี้มีวิสัยทัศน์ที่ยาวไกลและผมเองก็ได้รับเงินเดือนที่ดีด้วยในการทำงานที่นี่ดังนั้นผมเลยเลือกที่จะทำงานที่นี่ครับนี่คือคำตอบของเซลล์คนที่2ครับชายคนนี้ก็เลยเดินไปหาเซลล์คนที่3เซลล์คนที่3จ้องหน้าชายผู้นี้ด้วยความอ่อนน้อมถ่อมตนชายผู้นี้ก็เลยถามไปเลยว่าทำไมคุณถึงเลือกมาขายบ้านเหรอครับพอดีผมมาดูบ้านที่จะสร้างในอนาคตอันใกล้นี้เซลล์คนที่3ก็ตอบว่าทุกๆครั้งเวลาที่ผมได้ขายบ้านผมรู้สึกว่าผมเป็นส่วนหนึ่งในการส่งมอบที่พักอาศัยสถานที่ที่เป็นตัวแทนของความอบอุ่นให้กับลูกค้าของผมทุกๆครั้งเวลาที่ผมได้ช่วยคิดได้ช่วยหาแนวทางหาบ้านที่ดีสำหรับพวกเขาผมรู้สึกได้เติมเต็มรู้สึกมีความสุขและต่อให้ผมจะได้เงินเดือนน้อยหรือเยอะผมก็จะทำงานนี้อยู่ดี
เพราะนี่คือชีวิตของผมครับถ้าคุณผู้ฟังเป็นชายคนนี้คุณจะเลือกซื้อบ้านกับเซลล์คนที่1คนที่2หรือคนที่3ครับและผมเชื่อว่าคุณเลือกคนที่3จริงไหมครับนี่แหละครับคือคำตอบที่ว่าเราต้องทำอย่างไรเราถึงจะเป็นคนประสบความสำเร็จร่ำรวยและมีสถานะทางการงานที่ดีความคิดทั้งหมดเลยครับเซลล์ขายบ้านเหมือนกันเลยครับแต่ทัศนคติแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงความสำเร็จก็ไม่มีทางที่จะเหมือนกันดังนั้นคุณต้องเพิ่มระดับการพัฒนาตัวเองให้สอดคล้องกับสิ่งที่คุณอยากได้รับคุณเพียงต้องพัฒนามือและพัฒนาความสามารถทางการคิดทั้ง2 อย่างจะทำลายทุกข้อจำกัดต่อไปครับเรามาที่เฟสที่4กันเมื่อกี้เราพูดถึงเรื่องของการพัฒนาตัวเองและการปรับตัวในเฟสที่4นี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของเงินเลยครับ Control your money and unleash your financial independence ควบคุมการเงินของคุณและเอาชนะทุกข้อจำกัดเพื่อสร้างอิสรภาพทางการเงินคุณผู้ฟังอยากมีอิสรภาพทางการเงินถูกต้องไหมครับซึ่งผมเชื่อว่าคำตอบของคุณคือใช่ผมจะมีคำถามหนึ่งครับแล้วคำตอบหรือทัศนคติที่คุณมีต่อคำถามนี้จะบอกได้เลยว่าคุณสมควรร่ำรวยหรือไม่อันนี้ผมเองก็มีโอกาสได้เพิ่งเจอแล้วกันครับแล้วไม่น่าเชื่อว่าคำถามนี้มันทรงพลังมากดูดีๆนะครับว่าคุณมีทัศนคติต่อเรื่องนี้อย่างไรภาษีครับคุณมีทัศนคติต่อภาษีอย่างไรครับขอให้คุณซื่อสัตย์กับผมหรืออย่างน้อยซื่อสัตย์กับตัวเองครับครั้งล่าสุดที่คุณพูดถึงภาษีคุณพูดถึงในแง่ดีหรือแง่ลบครับจ่ายภาษีไปก็ไม่ได้ไปพัฒนาอะไรหรอกโดนเก็บไปอีกแล้วจะไม่ให้ลืมตาอ้าปากกันเลยหรือไงอันนี้คือแดนลบเราจ่ายภาษีเพื่อที่จะพัฒนาประเทศถ้าเราได้จ่ายภาษีแสดงว่าเรามีรายได้และยิ่งเราได้จ่ายภาษีเยอะแสดงว่าเรามีโอกาสในการสร้างคุณค่าให้สังคมเยอะขึ้นด้วยดังนั้นการจ่ายภาษีคือเรื่องที่ดีสำหรับคุณอันนี้คือแดนบวกคำถามครับคุณมีทัศนคติอย่างไรต่อเรื่องนี้ครับและลองสังเกตดูครับผมอยากให้เราลองดูโลกความเป็นจริงคุณจะไม่มีทางเห็นคนประสบความสำเร็จบ่นเรื่องภาษีคุณจะเห็นเพียงแค่คนถังแตกคนล้มเหลวคนยากจนทางความคิดเท่านั้นที่บ่นเรื่องภาษีนี่คือความจริงครับมันอาจจะฟังดูเจ็บปวดนะครับแต่มันคือความจริงและเพื่อที่จะให้คุณเข้าใจสิ่งนี้ได้มากขึ้นครับย้ำอีกครั้งนะครับแค่เรื่องนี้เรื่องเดียวตอบได้เลยครับว่าเราสมควรรวยหรือไม่ผมจะขออนุญาตนำสิ่งที่คุณจิมโรนได้เขียนหากวันหนึ่งคุณผู้ฟังต้องสอนใครสักคนเรื่องของภาษีหรือคุณอยากจะเข้าใจเรื่องภาษีขอให้เอาเรื่องนี้ไปเล่าให้เขาฟังนะครับสมมติวันหนึ่งท่านมีลูกหรือบางท่านก็มีอยู่แล้วคุณผู้ฟังสมมติว่าคุณมีลูกแล้วลูกมาถามคุณว่าทำไมเราต้องจ่ายภาษีคืออะไรลองเล่าเป็นนิทานแบบนี้ดูครับวันหนึ่งเมื่อลูกเติบโตขึ้นแล้วลูกมีรายได้วันที่ลูกมีรายได้นั้นคือวันที่ลูกจะต้องรับผิดชอบการเสียภาษีให้กับประเทศในวันที่ลูกเอาเงินที่มีอยู่ไปจับจ่ายใช้สอยมันจะมีการคิดภาษีทุกครั้งแล้วลูกรู้หรือเปล่าว่าภาษีเหล่านั้นเก็บไปทำไมลูกลองดูรอบๆตัวลูกสิลูกเห็นตึกลูกเห็นถนนลูกเห็นเสาไฟฟ้าลูกเห็นการคมนาคมที่ราบรื่นหากไม่มีการใช้ภาษีหรือไม่มีการเก็บภาษีเลยลูกจะไม่มีทางได้เดินบนถนนลูกจะไม่เห็นเสาไฟฟ้าลูกจะไม่มีไฟฟ้าใช้ลูกจะไม่มีน้ำสะอาดให้ดื่มกินเลยหากคนในประเทศไม่เสียภาษีแล้วลูกของคุณก็อาจจะถามต่อแต่ทุกวันนี้เราก็ไม่ได้มีสงครามเราจะเสียภาษีให้กับการป้องกันประเทศไปทำไมคุณก็อาจจะตอบได้ว่า
ไว้วันหนึ่งเมื่อลูกได้มีโอกาสไปอยู่ในประเทศที่ไม่มีการส่งทุนทรัพย์ไปกับการป้องกันประเทศเลยลูกจะเข้าใจว่าการที่ประเทศหนึ่งไม่มีรั้วมันน่ากลัวขนาดไหนหรือบางประเทศที่เขาไม่ได้ทุ่มทรัพยากรไปกับการป้องกันประเทศมากแต่อย่างน้อยเขาก็จะมีบางส่วนใช้ไปกับการป้องกันประเทศเพียงแค่มันอาจจะน้อยลงก็เท่านั้นเองแต่ทั้งหมดก็มาจากภาษีที่ลูกจ่ายออกไปการจ่ายภาษีเปรียบเสมือนเราทุกคนเอาเงินไปไว้กับห่านทองคำตัวหนึ่งแล้วก็ร้อยห่านทองคำนั้นฟักไข่ออกมาหากห่านตัวนั้นตายเราทุกคนก็จะตายไปด้วยห่านตัวนั้นก็คือประเทศนั่นเองครับการเล่าเรื่องแบบนี้ครับจะทำให้ลูกของคุณเข้าใจว่าภาษีคืออะไรจ่ายไปทำไมแต่ถ้าหากผมจะต้องเล่าในเวอร์ชั่นผู้ใหญ่นะครับก็คือเราจ่ายไปเพื่อพัฒนาประเทศครับแน่นอนว่าเราอาจจะเคยได้ยินใช่ไหมครับภาษีถูกใช้ไปอย่างไม่คุ้มค่าถูกใช้ไปอย่างไม่โปร่งใสเราควบคุมไม่ได้ครับหรือหากเราอยากจะปรับเปลี่ยนสิ่งนี้จริงๆทำไมเราไม่ลองลงตำแหน่งสำคัญแล้วจัดการเรื่องนี้ล่ะครับแต่ถ้าหากเราไม่ได้คิดจะทำอะไรกับเรื่องนี้ด้วยตัวเองเลยไม่มีความจำเป็นต้องบ่นครับเพราะเราควบคุมไม่ได้นั่นเองเห็นไหมครับเป็นเรื่องของทัศนคติแล้วก็อันนี้เป็นอีกคำแนะนำหนึ่งแล้วกันนะครับ first jobber หรือคนทำงานอาจจะยังไม่ค่อยได้ยื่นภาษีผมแนะนำให้รีบยื่นนะครับเพราะมิฉะนั้นจะโดนย้อนหลังครับซึ่งสรรพากรถูกใจสิ่งนี้เอาล่ะครับนี่คือทัศนคติที่เราคุยกันเรื่องของภาษีต่อไปเรามาพูดถึงแนวทางการบริหารเงินแบบพื้นๆเลยแล้วกันครับกฎ70-30กฎ70-30ครับเรียนรู้ที่จะอยู่ด้วยเงิน 70% ของคุณให้ได้ในขณะที่ 30% เอาไปเก็บออม 10% แรกลงทุนคุณจะลงทุนกับตัวเองจะลงทุนกับทรัพย์สินก็ได้แต่ในช่วงแรกแนะนำให้ลงทุนกับตัวเองครับ 10% ตัวที่2ใช้ไปกับการออมเงินครับเพื่อฝึกนิสัย 5% ต่อไปใช้ไปกับการให้การกุศลและ 5% ที่เหลือใช้เพื่อที่จะปลนเปลือคุณเองเท่านี้เลยครับ 30% นั้นเอามาแบ่งแบบนี้ครับเรามักจะมองข้าม 5% ที่เราจะต้องเอาไปทำการกุศลเชื่อไหมครับ 5% นี่แหละครับจะเป็นตัวสร้างรายได้ที่ยิ่งใหญ่ของคุณในอนาคตเพราะคุณมีทัศนคติของผู้ให้นั่นเองเอาล่ะครับเฟสที่5ต่อไปนี่คือกลยุทธ์ที่5การใช้เวลาของคุณคือตัวกำหนดความสำเร็จ Unleash your wise time ครับอย่างแรกเลยก็คือจงมีใจจดจ่อในเป้าหมายบางคนอาจจะมีเป้าหมาย100อย่างพันอย่างและสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือเขาจะทำทุกอย่างเรากับว่าทำแบบผิวเผินทำแบบจับฉ่ายแต่ถ้าหากคุณอยากประสบความสำเร็จจริงๆคุณจะต้องมุ่งมั่นในเป้าหมายที่คุณรู้จักและอยากทำเท่านั้นอย่าหลงไหลไปกับเป้าหมายที่คุณเห็นคนอื่นทำแล้วมันสำเร็จนั่นเองดังนั้นสิ่งที่สำคัญที่ผมอยากจะให้คุณลองดูกับตัวเองครับหากคุณยังไม่มีสิ่งนี้แนวโน้มการใช้เวลาของคุณก็อาจจะยังไม่มีประสิทธิผล To do list ครับผมอยากเห็นคุณผู้ฟังหยิบ To do list มาให้ตัวเองดูหน่อยครับมีไหมครับถ้าคุณมี To do list การใช้เวลาของคุณจะมีคุณภาพมากขึ้น10 เท่าครับ10 เท่าเลยเพราะ1มนุษย์เป็นสิ่งมีชีวิตที่จำอะไรเยอะๆไม่ค่อยเก่งและ2อะไรที่มนุษย์ไม่ได้จำก็จะลืมและ3หากกิจวัตรหรือสิ่งที่คุณจะทำนั้นไม่ได้ถูกจดลงไปกิจวัตรนั้นจะไม่ได้ถูกทำและอย่างที่4การที่คุณได้เขียนเป้าหมายของตัวเองทุกครั้งลงในสมุดมันคือการตอกย้ำตัวเองว่าคุณมีชีวิตไปเพื่ออะไรนี่คือสิ่งสำคัญที่ทำไมการมี To Do List ถึงสำคัญครับดังนั้นหากอยากรู้ว่าคนคนหนึ่งใช้เวลาดีหรือไม่ถามเขาไปเลยครับคุณมี To Do List หรือเปล่า
และแน่นอนว่าทาง The Library Learn เองเราก็ได้ทำมาไว้นะครับคุณผู้ฟังอาจจะเห็นแล้วว่าเราได้ทำ To Do List ทาง Marketing เองน่าจะนำเสนอไปให้ทุกท่านแล้วเดี๋ยวพวกเราจะวางลิงก์ไว้ให้ข้างล่างด้วยนะครับก็ขอบคุณคุณผู้ฟังจริงๆนะครับที่สั่งซื้อ To Do List ของพวกเราไปและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเวลาชีวิตของท่านจะถูกใช้ไปอย่างคุ้มค่ามากขึ้นด้วยการมี To Do List นี้เพราะนั่นคือเหตุผลที่เราสร้างขึ้นมาให้กับทุกท่านครับต่อไปครับกลยุทธ์ที่ 6 Surround with Champion จงแวดล้อมตัวท่านไปด้วยผู้ชนะผมจะมี3คำถามสำคัญครับที่อยากให้ทุกท่านดูว่าคำตอบนั้นคืออะไรคำถามที่1คุณใช้เวลากับใครมากที่สุดคำถามที่2พวกเขากำลังทำอะไรกับคุณหรือพวกเขากำลังทำอะไรกันอยู่และคำถามที่3การคบหาสมาคมนี้ดีต่อความสำเร็จคุณหรือไม่เราจะเป็นไปตามค่าเฉลี่ยคนที่เราใช้เวลาด้วยมากที่สุดนั่นเองครับหากดูได้ง่ายๆนะครับคนที่คุณใช้เวลาด้วยมากที่สุดใช่คนที่คุณอยากจะเป็นจริงๆหรือเปล่าครับถ้าคำตอบคือใช่แสดงว่าคุณมีเพื่อนที่ดีมากครับแต่คุณต้องซื่อสัตย์กับตัวเองก็พอครับแต่ถ้าคำตอบคือไม่คุณก็แค่ใช้เวลากับพวกเขาให้น้อยลงแล้วก็เปลี่ยนสมาคมของตัวเองค่อยๆเปลี่ยนเพราะการที่เราจะได้เพื่อนใหม่มาสักคนเราจะต้องมีบางอย่างที่สอดคล้องกับเขาก่อนหากอยากเป็นเพื่อนกับคนสำเร็จแน่นอนว่าคุณจะต้องมีทัศนคติของคนสำเร็จถูกต้องไหมครับเพราะเราไม่ได้เลือกเพื่อนครับเพื่อนก็เลือกเราด้วยนั่นเองทีนี้กลยุทธ์ข้อสุดท้ายครับ Learn to live well ขอให้ท่านจงเรียนรู้ศิลปะของการใช้ชีวิตที่ดีอย่าได้หยุดเรียนรู้สิ่งนี้เพราะมันคือเกมที่ไม่มีเส้นชัยจากที่คุณผู้ฟังมาจนถึงนาทีแรกจนถึงตอนนี้ก็คือการใช้กลยุทธ์ข้อที่7ครับ Learn to live well และนี่ก็คือทั้งหมดครับจาก7กลยุทธ์ของคุณจิมโรนและหวังไปอย่างยิ่งว่าทุกท่านจะได้แรงบันดาลใจไปจากหนังสือเล่มนี้นะครับและผมเชื่อว่าทุกท่านได้รับกลับไปและบางทีแรงบันดาลใจนั้นอาจจะมาจากตัวท่านเองครับและเช่นเคยครับหากคุณผู้ฟังมาถึงตรงนี้แล้วอยากใช้เวลาเรียนรู้กับพวกเราให้เข้มข้นลึกซึ้งเป็นซีรีส์มากกว่านี้ทุกท่านสามารถเรียนรู้ได้ผ่านพรีเมียมคอนเทนต์นะครับตำราความสำเร็จตำราการบริหารตำราจิตวิทยาและบางคอนเทนต์ที่ผมเองก็ไม่สามารถพูดออกสื่อได้บางคอนเทนต์มันดาร์กมากจริงๆนะครับพวกเราได้ทำเอาไว้ในพรีเมียมคอนเทนต์ครับซึ่งทั้งหมดเกี่ยวโยงกับการพัฒนาตัวเองแทบทั้งสิ้นทุกท่านสามารถดูได้ที่ปุ่มจอยข้างล่างนี่เลยครับ YouTube Membership แล้วก็เลือก Premium Content หรืออยากจะชิมลางก่อนเลือก Basic Learner ได้ครับและในวันนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วครับทั้งผู้ร่วมงาน The Library Learn และตัวผมไลออนยุวสินขอกล่าวอำลาทุกท่านไปก่อนขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของทุกท่านครับสวัสดีครับ